คุณศรีสุวรรณหายหน้าหายตาไปนานมาครั้งนี้ก็กลับมาแล้วก็ต่อยอดเรื่องนี้เลยต่อยอดเรื่องข้าว10 ปีเป็นข้าวเก่าอายุ10 ปีเนี่ยมันอาจจะมีความเสี่ยงในเรื่องของจุลินทรีย์เชื้อโรคสารพิษเพราะว่าต้องมีการอบข้าวและยังบอกด้วยนะครับว่าการเอาข้าวเก่าที่อายุ10 ปีมาเปิดประมูลขายเป็นการแก้ไขปัญหาทางการเมืองของนักการเมืองและอดีตนายกรัฐมนตรีหญิงที่อยากจะกลับเข้าประเทศเพื่อไม่ให้เป็นข้อคอรหาเท่านั้นใช่หรือไม่นายดำรงพงษ์ราชก็ออกมาโต้กับคุณศรีสุวรรณมีเจตนาสุจริตหรือต้องการเคาะกะลาข้าวล็อตนี้แล้วก็ในสมัยรัฐบาลก่อนเปิดประมูลข้าวกว่า10 ล้านตันอ้างว่าทั้งคนกินได้และไม่ได้ถ้านายศรีสุวรรณต้องการที่จะปกป้องผู้บริโภคจริงทำไมไม่เคยไปร้องศาลปกครองเลยท่านผู้ชมครับหายหน้าหายตาไปนานสำหรับศรีสุวรรณจันยาหลังจากที่มีเรื่องมีราวเกิดขึ้นคงจะจำกันได้วันนี้ไปที่ศาลปกครองกลางไปที่นั่นเพื่อที่จะยื่นฟ้องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์องค์การคลังสินค้าแล้วก็คณะกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติฐานใช้อำนาจโดยมิชอบละเลยต่อหน้าที่ตามที่กฎหมายกำหนดนะฮะก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของข้าว10 ปีนั่นแหละฮะเดี๋ยวลองฟังดูนะครับก็ได้ทำที่มายื่นฟ้องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์แล้วก็ยื่นฟ้องคณะกรรมการนโยบายข้าวแห่งชาติซึ่งมีนายกรัฐมนตรีเป็นประธานแล้วก็ยื่นฟ้ององค์การคลังสินค้ากรณีที่มีความพยายามที่จะดำเนินการนำข้าวประมาณ150,000 กว่ากระสอบนี้นะครับออกมาประมูลขายเป็นการทั่วไปซึ่งองค์การคลังสินค้าก็ได้ทำTOR ออกมาประกาศตั้งแต่วันที่ 27 พฤษภาที่ผ่านมาแล้วเมื่อเข้าไปดูใน TOR เนี่ยก็เป็นการเขียน TOR แบบกว้างๆไม่ได้มีเงื่อนไขเฉพาะหรือพิเศษอะไรเลยซึ่งเป็นข้อปริวิตกอย่างมากเพราะว่าข้าวกองดังกล่าวที่จังหวัดสุรินทร์เนี่ยทั้ง2 โกดังเนี่ยนักวิชาการหลายคนก่อนหน้านี้ก็ออกมาเปิดเผยว่าเป็นข้าวเก่าอายุ10 ปีเนี่ยมันอาจจะมีความเสี่ยงในเรื่องของจุลินทรีย์เชื้อโรคสารพิษเพราะว่าต้องมีการอบข้าวทุกๆ6 เดือนอยู่แล้วนี่แล้วยังบอกด้วยนะครับว่าการเอาข้าวเก่าที่อายุ10 ปีมาเปิดประมูลขายเป็นการแก้ไขปัญหาทางการเมืองของนักการเมืองและอดีตนายกรัฐมนตรีหญิงที่อยากจะกลับเข้าประเทศเพื่อไม่ให้เป็นข้อคอรหาเท่านั้นใช่หรือไม่หรือหวังผลแต่จะให้ได้เงินกลับเข้ารัฐเพียงอย่างเดียวโดยไม่คำนึงถึงสุขภาพอนามัยของผู้บริโภคหรือชื่อเสียงของข้าวไทยที่สั่งสมมานานนับ100 ปีอาจจะถูกทำลายด้วยการประมูลข้าวในครั้งนี้เพราะเงื่อนไขใน TOR ไม่มีข้อจำกัดให้ผู้ที่อาจจะประมูลได้ดำเนินการนำข้าวนี้ไปขายหรือไปจำหน่ายภายในประเทศก็ได้ซึ่งอาจจะมีการหลบเลี่ยงประกาศของคณะกรรมการว่าด้วยฉลากอีกด้วยแล้วคุณศรีสุวรรณยังบอกเนี่ยนะครับว่าการยื่นฟ้องครั้งเนี่ยจะขอให้ศาลมีคำสั่งระงับการประมูลขายข้าวในล็อตนี้ด้วยนะฮะการดิสเครดิตคุณภาพและชื่อเสียงของข้าวที่สั่งสมมานับ10 นับ100 ปีก็ได้เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญที่สมาคมและประชาชนจำนวนมากมีข้อปริวิตกว่าถ้าไม่มีเงื่อนไขในการควบคุมผู้ที่ประมูลงานข้าวได้เนี่ยข้าวเหล่านั้นก็อาจจะเล็ดลอดออกมาผสมกับข้าวใหม่แล้วก็มาจำหน่ายในท้องตลาดนะครับซึ่งมันก็จะผิดกฎหมายผิดประกาศของกระทรวงสาธารณสุขผิดประกาศของคณะกรรมการควบคุมฉลากผิดประกาศของคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคอีกเยอะแยะมากมายซึ่งมีมาตรฐานการควบคุมเหล่านี้อยู่สมาคมเห็นว่าจำเป็นที่จะต้องให้ศาลเนี่ยได้พิจารณาไต่สวนและพิพากษาโดยเฉพาะให้หยุดการจัดประมูลนี้ก่อนให้กลับไปเขียน TOR ใหม่นะครับแล้วกำหนดเงื่อนไขนะที่ป้องกันไม่ให้ข้าวเหล่านี้เล็ดลอดออกมาเจือปนมาผสมมาดัดแปลงเพื่อให้ประชาชนคนไทยทั้งประเทศได้บริโภคนะหรือแม้แต่การส่งออกเพราะข้าว10 ปีเนี่ยนักวิชาการเขาพูดกันชัดเจนว่าไม่เหมาะที่จะมาบริโภคควรจะเอาไปทำเป็นแอลกอฮอล์อย่างเดียวส่วนเอาเป็นอาหารสัตว์ก็ไม่เหมาะเพราะว่าเชื้อโรคมันอาจจะติดตัวไปกับสัตว์แล้วก็ไปสู่ผู้บริโภคได้อีกด้วยอย่างนี้เป็นต้นครับซึ่งก็คุณศรีสุวรรณหายหน้าหายตาไปนานมาครั้งนี้ก็กลับมาแล้วก็ต่อยอดเรื่องนี้เลยต่อยอดเรื่องข้าว10 ปีขอให้ศาลมีคำสั่งระงับนะ
ให้อคส.กระทรวงพาณิชย์หรือคณะกรรมการนโยบายข้าวสั่งทบทวนการจัดทำ TOR ประมูลขายข้าวดังกล่าวนี้ใหม่นะฮะก็ขอให้ระงับไว้ก่อนครับไปยื่นที่ศาลปกครองกลางนะครับวันนี้แล้วก็ในเรื่องนี้เองเนี่ยนะฮะทางที่ปรึกษาของรองนายกรัฐมนตรีนายภูมิธรรมเวชยชัยนายยันยงพวงราชนะครับก็ออกมาพูดถึงกรณีนี้แหละที่คุณศรีสุวรรณจันยาเนี่ยไปยื่นฟ้องศาลปกครองนะครับนายยันยงเนี่ยบอกว่าจากการสอบถามคนในวงการค้าข้าวเนี่ยส่วนใหญ่เขาตั้งข้อสังเกตแล้วก็ขอให้ศาลปกครองพิจารณาก่อนที่ศาลรับคำร้องของนายศรีสุวรรณคือควรพิจารณาว่าผู้ร้องหรือนายศรีสุวรรณมีเจตนาสุจริตหรือต้องการเคาะกะลาข้าวล็อตนี้ทั้งสองโกดังนะฮะเคยนำออกประมูลมาก่อนหลายครั้งดังนั้นทำไมนายศรีสุวรรณเนี่ยไม่ร้องเรียนแล้วก็ในสมัยรัฐบาลก่อนเปิดประมูลข้าวกว่า10 ล้านตันอ้างว่าทั้งคนกินได้และไม่ได้ถ้านายศรีสุวรรณต้องการที่จะปกป้องผู้บริโภคจริงทำไมไม่เคยไปร้องศาลปกครองเลยอย่างไรก็ตามก่อนหน้านี้นายศรีสุวรรณได้ไปร้องศาลปกครองนะฮะเพื่อขอให้ระงับการประมูลข้าว10 ปีแล้วก็ทบทวนการทำ TOR ประมูลใหม่นะฮะอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้ว่าหวั่นว่าจะมีข้าวมีสารปนเปื้อนเล็ดลอดออกมาเนี่ยครับทางที่ปรึกษาพูดง่ายๆก็คือของคุณภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีแล้วก็เป็นรัฐมนตรีพาณิชย์ด้วยเนี่ยนะฮะนายยันยงพวงราชก็ออกมาโต้กับคุณศรีสุวรรณนะท่านผู้ชมเรื่องของราคาน้ำมันปตท.กับบางจากประกาศราคาน้ำมันเบนซินแล้วก็แก๊สโซฮอล์ทุกชนิดปรับลง30 สตางค์ต่อลิตรนะฮะก็มีผลตั้งแต่วันพรุ่งนี้ตี 5เป็นต้นไปปรับลง30 สตางค์นะครับนี่นะฮะเบนซินแล้วก็แก๊สโซฮอล์ทุกชนิดส่วนดีเซลราคาคงเดิมแต่ดีเซลปรากฏว่าย้อนหลังกลับไปมติครม. 7 พฤษภาคมมีมาตรการลดภาระค่าใช้จ่ายด้านพลังงานกับประชาชนแล้วก็วางกรอบตรึงราคาน้ำมันดีเซลไม่ให้เกินลิตรละ33 บาทตั้งแต่20 เมษายนถึง31 กรกฎาคมซึ่งเป็นมาตรการต่อเนื่องจากมาตรการเดิมที่สิ้นสุดเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมานี่นะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยดีเซลก็ขยับขึ้นมาตลอดครับ50 ตังค์50 ตังค์50 ตังค์จนล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ 32.94 ถ้าตามมติครม.เมื่อ 7 พฤษภาคมก็คือสามารถขึ้นได้ไม่เกินลิตรละ33 บาทนี่นะฮะซึ่งก็ปรากฏว่า31 พฤษภาคมราคาน้ำมันดีเซลก็กลับมาเต็มเพดานก็คือตั้งแต่วันนี้แล้วนะครับตามที่ครม.ได้กำหนดเพดานเอาไว้ซึ่งก็เร็วกว่าที่กรอบกำหนดระยะเวลาไว้เพราะว่าเขากำหนดระยะว่าชนเพดาน33 บาทเนี่ยช่วง20 เมษายนถึง31 กรกฎาคมครับแต่นี่แค่พฤษภาคมมันก็ชนเพดานแล้วเร็วกว่าประมาณสัก2 เดือนฉะนั้นก็เลยเป็นเรื่องที่ต้องดูต่อไปว่าพอมันชนเพดานเร็วกว่า2 เดือนตามที่กำหนดไว้แล้วหลังจากนี้จะยังไงต่อนะฮะก็มีรายงานข่าวเป็นแหล่งข่าวจากกระทรวงพลังงานนะครับท่านผู้ชมครับล่าสุดคณะกรรมการบริหารกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงหรือว่ากบน.มีมติตรึงอัตราชดเชยราคาน้ำมันดีเซลไว้ที่ลิตรละ1.40 บาทเพื่อรักษาสภาพคล่องของกองทุนในภาวะที่ราคาน้ำมันตลาดโลกยังผันผวนทำให้ราคาขายปลีกน้ำมันดีเซลต้องปรับขึ้นอีกลิตรละ50 สตางค์เป็นลิตรละ32.94 บาทมีผลตั้งแต่31 พฤษภาคมก็คือวันนี้เป็นการปรับเต็มกรอบเพดานที่ครม.ตรึงราคาไว้ไม่เกินลิตรละ33 บาทนี่นะฮะก็เป็นทำให้สำนักงานกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงต้องเร่งหาแนวทางในการดูแลราคาน้ำมันดีเซลในภาวะที่ราคาน้ำมันโลกยังคงผันผวนอยู่แล้วเขาก็มีอยู่3 แนวทางที่1ขอมติครม.ให้ขยับเพดานกรอบของราคาน้ำมันดีเซลใหม่เพื่อสะท้อนต้นทุนราคาน้ำมันตลาดโลกเป็นไปได้นะครับ
อาจจะกลับไปกรอบเพดานราคาเดิมก็คือลิตรละไม่เกิน35 บาท ครับ ในปี 65 ที่ภาวะสงครามรัสเซียยูเครนทำให้เกิดวิกฤตด้านราคา แต่ตอนนี้แม้ไม่ใช่วิกฤตด้านราคาน้ำมันในตลาดโลกแต่เป็นวิกฤตด้านสถานะกองทุนเองล่าสุดกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงสุทธิเมื่อวันที่ 26 พฤษภาคมติดลบ 111,345 ล้านบาทฉะนั้นเนี่ยนี่แนวทางที่หนึ่งก็คือในภาวะที่น้ำมันโลกผันผวนอยู่แบบนี้เป็นไปได้จะกลับไปตรึงราคาที่ไม่เกิน35 บาทต่อลิตรแนวทางที่2รอการจัดสรรงบประมาณโครงการดิจิทัลวอลเล็ตแล้วเสร็จแล้วก็จะขอความร่วมมือให้กรมสรรพสามิตกระทรวงการคลังลดภาษีสรรพสามิตน้ำมันดีเซลลงอีกครั้งหนึ่งแนวทางที่3ของงบกลางดูแลราคาน้ำมันดีเซลเพื่อลดผลกระทบค่าครองชีพของประชาชนทั้ง3แนวทางอันนี้รายงานข่าวนะครับแนวทางที่ดีที่สุดก็คือแนวทางที่1ขยับกรอบราคาดีเซลขึ้นไปเป็นลิตรละ35 บาทเพราะว่ามันจะเป็นการสะท้อนต้นทุนที่แท้จริงของราคาน้ำมันในตลาดโลกแล้วก็ยังเป็นการแก้ปัญหาสภาพคล่องของกองทุนน้ำมันที่ยังติดลบหนักมากเกินแสนล้านบาทนี่นะฮะส่วนแนวทางที่2ที่บอกว่าจัดสรรงบประมาณโครงการดิจิทัลวอลเล็ตแล้วเสร็จแล้วก็จะขอความร่วมมือให้กรมสรรพสามิตกระทรวงการคลังลดภาษีสรรพสามิตเขามองว่าเหมือนกับเป็นการเจียดกระเป๋าซ้ายไปที่กระเป๋าขวาส่วนแนวทางที่3ก็คือของงบกลางดูแลราคาน้ำมันดีเซลเพื่อไม่ให้กระทบกับค่าครองชีพก็มองว่าตอนนี้งบประมาณมีไม่เยอะจะเป็นการสร้างภาระให้กับรัฐบาลเข้าไปอีกฉะนั้นต้องดูนะครับว่าที่สุดแล้วเนี่ยรัฐบาลจะหาทางออกเรื่องราคาน้ำมันดีเซลยังไงบ้างครับตอนนี้เนี่ยมันไปถึง30เกือบลิตรละ33 บาทก่อนเวลาแล้ว2 เดือนฉะนั้นเนี่ยหลังจากนี้จะเป็นยังไงเป็นไปได้ไหมที่จะไปถึงลิตรละ35 บาทโอ้โหถ้าดีเซล35นี่ก็ยุ่งเลยนะฮะเพราะรถบรรทุกที่เขาใช้ทั้งนั้นเลยอ่ะมันคือถ้าดีเซลเนี่ยพอพูดถึงน้ำมันดีเซลมันไปคิดถึงภาคอุตสาหกรรมการขนส่งโลจิสติกนะฮะแล้วถ้าหากว่าค่าขนส่งน้ำมันขึ้นกระทบกับค่าขนส่งปรับขึ้นราคาสินค้าก็ปรับขึ้นมันจะเป็นทอดๆแบบนี้นั่นแหละที่คนก็เป็นห่วงกันใช่ทีนี้เนี่ยมันจะปรับขึ้นมาเนี่ยอันนี้เรื่องใหญ่นะเรื่องใหญ่เดี๋ยวลองติดตามดูนะครับมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ